สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มายังมาล่องเบิ่งครับบ่ได้มามือ2 มื้อครับจัดแล้วครับตัวหนึ่งครับท่ามกลางบรรยากาศมืดครึ้มนะครับเนาะกับลมนะครับเนาะปลาบ่ขึ้นเลยพี่น้องตัวนี้ตาดีไปพ่อครับคิดครึมลืมอยู่ว่ามันบ่แม่นปลาครับเอาละครับลืมแล้วครับเต็มแรกครับที่แรกว่าสิเลาะเบิ่งจักรอบแล้วก็สิกลับเนาะครับเนาะมันบ่มีปลาขึ้นนะครับสิลองเบิ่งอีกจักรอบครับมึงจักรอบกับสิไปหาหม่องจอบมันสิเป็นตะคือบ่อันเต็มแรกแล้วครับเยี่ยมนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศมืดครึ้มแล้วก็ลมเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่13มีนานะครับเนาะครับ